สวัสดีครับเครื่องบินครับ N3F นะครับผมอันนี้ก็เป็นงานซ่อมนะครับรีโมทของคุณเลนะครับผมแก๊ง N3F นะครับก็คือว่ามันเปิดรีโมทแล้วมันขึ้นอย่างนี้นะครับผมแจ้งเตือนนะครับก็คือว่าดันสวิตช์ทุกตัวแล้วนะฮะสวิตช์เนี่ยดันหมดทุกตัวสติ๊กก็ลดต่ำทุกตัวแล้วแต่มันก็ยังเปิดรีโมทไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะทดลองซ่อมกันดูนะครับว่าสวิตช์อาจจะสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นที่สวิตช์นะครับผมสวิตช์ตัวนี้นะฮะครับผมเดี๋ยวลองมาซ่อมกันดูครับครับผมก็หลังจากการเช็คแล้วนะครับสวิตช์ดีมีปัญหาจริงๆนะครับผมก็เลยต้องทำการนะครับแก้ไขตัวสวิตช์ดีนะครับให้กลับมาใช้ได้นะฮะแล้วก็ลูกค้าสั่งให้เพิ่มนะครับก็คือว่าลูกค้าเล่นแล้วสติ๊กคันเร่งมันลื่นไปนะครับมันลื่นมือไปนะฮะลูกค้าสั่งให้ปรับให้หนืดหน่อยก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็รวมทั้ง Iron Elevator Ladder นะครับก็ขายให้หนืดขึ้นอีกนิดนึงครับผมเนี่ยครับมันจะดูไม่ค่อยลื่นมือนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาทดลองเปิดกันดูนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับตอนแรกที่ไม่ได้ก็เพราะว่าสวิตช์ตัวนี้มันเสียนะครับมีปัญหาสวิตช์ดีนะครับเดี๋ยวมาเช็คการทำงานนะครับของสวิตช์ดีว่าปกติหรือเปล่านะครับเช็คในสวิตช์แอสไซน์ก็ได้นะครับนี่ครับผมเซตสวิตช์ดีไว้เป็น normal mode กับไฟโหมดนะครับให้สับระหว่าง normal mode กับ sport นะฮะนี่ครับผมตอนแรกมันจะแบบติดดับนะครับผมตอนนี้ปกติแล้วโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับเลบินครับผมเดี๋ยววันพุธมารับรีโมทได้เลยครับผมคือบิมครับ N3F สวัสดีครับครับผมก็ฝากงานคลิปต่างๆของ N3F ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปไหนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ N3F สวัสดีครับ